อ้เห็นอีกแล้วนะครับน่าจะตัวที่3เลยนะครับนี่ลอกคราบโอ้โหคราบขนาดนี้ตัวจะขนาดไหนเนาะครับนี่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับมาเอาฟางเห็น3ตัวแล้วนะครับที่ลอกคราบฟางก็ยังมีให้กินอยู่นะครับนี่วันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนเดิมนะครับฝนโปรยๆครับอันนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับนี่ฮะ